สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ SOS Sustainability 101 นะคะวันนี้นะคะเนื้อหาที่จะนำมาฝากก็จะเป็นเรื่องที่เป็นประเด็นที่ถกเถียงกันได้เรื่อยๆเลยนะคะในเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของการลดโลกร้อนหรือลดเรื่องปัญหาของ climate change นั่นเองนะคะว่ามันควรจะใช้เครื่องไม้เครื่องมือหรือควรใช้วิธีอะไรในการลดปัญหาโลกร้อนนะคะซึ่งก็มีการพูดถึงบ่อยครั้งนะคะในพอดแคสต์ของ SOS นะคะในวันนี้เนี่ยเนื้อหาก็เอามาจาก The Guardian Weekly นะคะเล่มนี้นะคะก็จะเป็นฉบับวันที่17มีนาคมนะคะพอดีว่าเพิ่งมีเวลาได้อ่านนะคะแล้วก็รู้สึกว่าหัวเรื่องที่เขาพูดถึงเนี่ยก็จะเป็นพูดถึงเรื่องของพลังงานนะคะแล้วก็เป็นพูดเรื่องของสิ่งที่ตอนนี้อาจจะได้ยินกันเยอะนะคะว่าการลดโลกร้อนเนี่ยมันคือการเปลี่ยนจากการใช้ฟอสซิลฟูเอลนะคะไปใช้พลังงานจากไฮโดรเจนแทนนะคะอันนี้บทความนี้ก็จะเป็นการตั้งคำถามนะคะว่าจริงๆแล้วการเปลี่ยนนะคะจากการใช้ฟอสซิลฟูเอลเนี่ยไปใช้ไฮโดรเจนเนี่ยมันเป็นวิธีการหรือเป็นทางเลือกที่ดีแค่ไหนนะคะก็ต้องบอกว่าในเรื่องของการแก้ปัญหาโลกร้อนเนี่ยถ้าเกิดมีการติดตามข่าวมาอย่างต่อเนื่องนะคะก็จะพบว่ามันมีการถกเถียงมีการพูดถึงกันในหลายมุมมองมากเลยนะคะว่าวิธีไหนเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการลดโลกร้อนนะคะวันนี้จะนำมาพูดคุยนำมาชวนคุยเรื่องของคำว่าการใช้พลังงานไฮโดรเจนกันดูนะคะโดยเนื้อหาเนี่ยเขาก็บอกนะคะว่าตอนนี้มันมีเรียกว่ายังไงดีเหมือนมีหลายฝ่ายนะคะที่กำลังตื่นเต้นกับเรื่องการใช้พลังงานจากไฮโดรเจนนะคะเพื่อทดแทนการใช้พลังงานจากการเผาไหม้จากพวกฟอสซิลฟูเอลหรือจากก๊าซธรรมชาติเป็นต้นนะคะซึ่งสิ่งอื่นก่อนอื่นเลยคืออยากให้ทำความเข้าใจก่อนนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไฮโดรเจนมันมีกี่ชนิดก็ต้องบอกว่าไฮโดรเจนเนี่ยก็เป็นถ้าเกิดใครเรียนสายวิทย์มาเนาะก็คือไฮโดรเจนคือตัว H ใช่ไหมเหมือนเราเห็นบ่อยคือ H2O นะ H2O เนี่ยก็คือจะเป็นเรียกว่าไฮโดรเจน2อะตอมกับออกซิเจน1อะตอมเนี่ยก็จะคือได้เป็นน้ำออกมานะคะซึ่งตรงนี้ค่ะก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วไฮโดรเจนที่เราใช้ในการบอกว่าพลังงานไฮโดรเจนเนี่ยลดโลกร้อนเนี่ยมันมีหลายสีมากเลยนะคะเขาบอกว่ามีสิ่งที่เรียกว่าบราวน์ไฮโดรเจนก็คือบราวน์คือสีน้ำตาลนะคะแล้วก็มีบอกว่าเกรย์ไฮโดรเจนก็คือไฮโดรเจนสีเทานะคะแล้วยังมีพิงค์นะคะไฮโดรเจนสีชมพูนะคะแล้วก็ยังมีคำว่ากรีนไฮโดรเจนนะคะแล้วก็มีคำว่าบลูไฮโดรเจนจะเห็นได้ว่ามีสีน้ำตาลสีเทาสีชมพูสีเขียวสีฟ้าคือมี5สีเลยนะคะที่บอกว่าเป็นไฮโดรเจนคำถามคือทั้ง5สีเนี่ยมันต่างกันยังไงนะคะก็เขาก็พูดง่ายๆนะคะอันดับแรกเลยนะคะว่ามันต่างกันที่มาของการแยกไฮโดรเจนนะคะข้อต้องออกตัวว่าเราก็คืนความรู้เรื่องวิทยาศาสตร์วิทย์คณิตไปแล้วนะคะนานมากแล้วสมัยม.ปลายนะดังนั้นก็จะขอเรียกว่าอ่านตามบทความนะเขาบอกว่าไฮโดรเจนเนี่ยก็ถือว่าเป็นธาตุเนาะเป็นธาตุที่เล็กที่สุดเลยนะคะแล้วก็มีขนาดเบาที่สุดนะคะแล้วก็อยู่ในเรียกว่าในจักรวาลนี้เบาแล้วก็เล็กที่สุดนะคะทีนี้เขาก็บอกว่าประเด็นคือว่าในบนโลกเนี่ยจักรวาลนี้ยังไงไม่รู้นะแต่ในดาวเคราะห์โลกใบนี้เนี่ยคือไฮโดรเจนเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆในอากาศในธรรมชาติเกิดขึ้นเป็นไฮโดรเจนเดี่ยวๆเนี้ยค่ะดังนั้นการที่จะเอาไฮโดรเจนออกมาเนี่ยสกัดออกมาเนี่ยมันต้องสกัดออกมาจากน้ำก็คือที่ไฟบอกตัว H2O ใช่ไหมคะสกัดออกมาจากน้ำนะคะหรือว่าสารพวกไฮโดรคาร์บอนนะคะก็คือไฮโดรคาร์บอนเนี่ยถ้าใครเรียนเคมีมามันก็คือไอพลังงานฟอสซิลอ่ะคือฟอสซิลฟูเอลน้ำมันฟอสซิลเนี่ยน้ำมันต่างๆน้ำมันดิบแก๊สธรรมชาติถ่านหินปิโตรเลียมเนี่ยอันเนี้ยมันคือการเป็นที่มาที่ใช้สำหรับสกัดไฮโดรเจนนะคะดังนั้นเขาก็เลยจะบอกว่าถ้าไฮโดรเจนที่เป็นสีน้ำตาลเนี่ยมันคือไฮโดรเจนที่มีที่มาจากถ่านหินคือแยกมาจากถ่านหินส่วนถ้าเกิดเป็นไฮโดรเจนที่เป็นสีเทาเนี่ยก็คือมาจากก๊าซธรรมชาตินะคะสีชมพูนะคะสีชมพูนี้ถ้าเกิดเดานะคะก็ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดใครตามพลังงานนิวเคลียร์นะคะสีชมพูจะเป็นตัวแทนของพลังงานนิวเคลียร์ก็คือว่าเป็นการแยกไฮโดรเจนออกจากแบบพลังงานนิวเคลียร์นะคะเราก็บอกได้นะคะว่าปัจจุบันนี้นะคะ
96%นะคะของเรียกว่าไฮโดรเจนในโลกใบนี้เนี่ย96%นะคะเขาบอกว่ามาจากสกัดหรือแยกนะคะมาจากถ่านหินกับก๊าซธรรมชาติคือว่า96%ของไฮโดรเจนที่มีอยู่ปัจจุบันนี้มาจากพลังงานที่เป็นพลังงานฟอสซิลนั่นก็คือมีแค่สีน้ำตาลกับสีเทาซึ่งดูจากสีก็จะรู้ได้นะคะว่ามันน่าจะไม่ใช่แหล่งที่มาที่ดีนักนะคะเพราะว่ามันก็มาจากพลังงานฟอสซิลฟูเอลนั่นเองนะคะทีนี้มันก็เลยเป็นที่มานะคะว่าบางที่เนี่ยเขาก็จะบอกนะคะว่าจากตัวเลขในบทความมายกมาเขาบอกว่าตอนนี้ทางฝั่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้มีการเตรียมเงินถึง26,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะคะที่เป็นเงินของภาษีประชาชนเนี่ยเตรียมพร้อมไว้เพื่อจะมาอุดหนุนนะคะหรือให้เงินอุดหนุนในการวิจัยนะคะโปรเจกต์เกี่ยวกับโครงการของเรื่องไฮโดรเจนการใช้พลังงานไฮโดรเจนนั่นเองนะคะซึ่งมันก็มีที่มาที่ไปว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเงินจำนวนนี้มาลงทุนกับไฮโดรเจนเนี่ยมันเป็นทางเลือกที่ถูกจริงๆหรือเปล่านะคะเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยอย่างที่ฝ้ายเคยเล่าไปในการพูดครั้งก่อนๆเนาะว่าการใช้เทคโนโลยี Carbon Capture Storage หรือ CCS เนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็คือการโพรองหรือการยืดอายุของการใช้พลังงานฟอสซิลต่อไปเพราะว่าอุตสาหกรรมน้ำมันอุตสาหกรรมก๊าซธรรมชาติเนี่ยเขาก็จะมองว่าถ้าเกิดเขาติดตัว Carbon Capture Storage คือดักจับคาร์บอนไว้แล้วเนี่ยมันจะทำให้การก่อให้เกิดโลกร้อนจากอิมิชันที่เกิดจากการผลิตของเขาเนี่ยมันหายไปเพราะว่ามีตัวเนี้ยเทคโนโลยีนี้คอยดูดจับไปแล้วซึ่งทำให้เหมือนเป็นข้ออ้างให้อุตสาหกรรมเหล่านี้พลังงานเนี่ยไม่พยายามจะปรับเปลี่ยน transform เรียกว่าธุรกิจของตัวเองเลยทีนี้ไอตัวไฮโดรเจนเนี่ยที่เล่าไปว่ามีสีน้ำตาลกับสีเทาเนี่ยที่มาจากพลังงานถ่านหินและจากก๊าซธรรมชาติเนี่ยมันก็เป็นที่มาเหมือนกันนะว่าเขาก็จะได้บอกว่าไอ้แก๊งอุตสาหกรรมเนี่ยก็จะได้พูดต่อไปว่าเนี่ยสิ่งที่ผมทำสามารถทำถ่านหินต่อไปได้เพราะว่าผมจะ extract ไฮโดรเจนออกจากกระบวนการผลิตของผมซึ่งจะใช้เป็นพลังงานไฮโดรเจนแทนซึ่งเป็นพลังงานที่เป็นส่วนหนึ่งในการลดโลกร้อนนั่นเองนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะมันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะมิดลีดนะเพราะว่าเขาบอกว่ามันไม่ได้ช่วยจริงๆเพราะว่าในกระบวนการที่คุณจะได้ไฮโดรเจนออกมาจากการสกัดของการทำงานไม่ว่าจะเป็นถ่านหินหรือการพลังงานจากก๊าซธรรมชาติเนี่ยมันก็จะในกระบวนการระหว่างนั้นเนี่ยมันใช้พลังงานเยอะมากในการสกัดไฮโดรเจนออกมานะคะจนเขาบอกว่ามันไม่คุ้มกันอะแล้วเขาก็บอกว่าถ้าเกิดจะมีการใช้บอกว่าให้ไฮโดรเจนเนี่ยเป็นผู้เล่นหลักเลยในการลดปัญหาโลกร้อนนะคะเขาก็บอกว่ามันจะต้องเป็นไฮโดรเจนที่ถูกดึงออกมาจากแหล่งที่เป็นพลังงานสะอาดไม่ใช่พลังงานที่สกปรกอย่างฟอสซิลฟูเอลเป็นต้นนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าจะให้ไฮโดรเจนเนี่ยพลังงานจะมีส่วนที่ดีนะคะในการลดโลกร้อนเนี่ยก็ควรจะใช้ประโยชน์เรียกว่าจากพลังงานไฮโดรเจนเนี่ยในการเดินทางมากกว่าในการขนส่งที่เป็นการเหมือนบินระยะทางไกลๆนะคะอันนี้ใช้ได้นะคะหรือว่าเป็นที่เหมือนของรถยนต์อะไรอย่างเงี้ยต่างๆนานานะคะที่มันจะต้องใช้ในการเดินทางไม่ใช่ใช้พลังงานอะไรเหมือนมาแบบเรียกว่าเอาไฮโดรเจนมาเป็นพลังงานในการผลิตไฟผลิตความร้อนของบ้านที่เนี่ยไม่คุ้มเอาอย่างนี้แล้วกันคือถ้าเกิดใช้ไฮโดรเจนเนี่ยต้องใช้แบบนั้นนะคะแล้วที่กลับมานะตรงที่บอกว่าพลังงานไฮโดรเจนเนี่ยมีหลายสีใช่ไหมเขาบอก 96% เนี่ยมาจากปัจจุบันเนี่ยมันมาจากถ่านหินจากพลังงานถ่านหินแล้วก็สกัดมาจากก๊าซใช่ปะทีนี้4%ที่เหลือเนี่ยจาก100เนี่ยมันมาจากไหนนะคะเขาก็บอกว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากพิงค์ก็คือมาจากพลังงานนิวเคลียร์นะคะเรียกแล้วก็มาจากพลังงานที่เป็นพลังงานทดแทนคือพลังงานสะอาด2ส่วนนี้นะคะทีนี้มันมีรายละเอียดต่อมานะคะว่าเขาก็บอกตอนนี้ก็พอจะดูออกนะว่าการผลิตทั้งไฮโดรเจนนะคะที่เป็นสีเทาและสีน้ำตาลเนี่ยมันจะปล่อยคาร์บอนนะคะออกมานะคะแล้วก็จะปล่อยพวกแบบมีเทนเข้าไปสู่ชั้นบรรยากาศด้วยนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันไม่ค่อยโอเคอยู่แล้วนะคะแล้วเขาก็บอกว่าโดยไฮโดรเจนพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้นะคะเป็นเหมือนเป็นตัวเบสไลน์นะคะในการทำพวกปุ๋ยไนโตรเจนนะคะพวกพลาสติกแล้วก็เหล็กก๊าซต่างๆนะคะแล้วก็ใช้อุตสาหกรรมอื่นๆนะคะเป็นผลพลอยได้จากตรงนั้นด้วยนะคะทีนี้สิ่งต่อมาจะแนะนำคือคำว่า blue hydrogen นะคะ blue hydrogen นะคะก็คือเป็นไฮโดรเจนนะคะที่ดึงนะคะออกมาจากฟอสซิลแก๊สนะคะคือดึงออกมาจากแก๊สธรรมชาตินะคะก่อนและก่อนที่ตัว
คาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดจากการสกัดไฮโดรเจนออกมาเนี่ยจะหลุดลอดออกไปในชั้นบรรยากาศเนี่ยมันจะมีเครื่องไม้เครื่องมือในการดักจับคาร์บอนไดออกไซด์ก้อนนี้ที่ถูกจะแบบจะถูกปล่อยจากโรงงานเนี้ยให้เข้าไปอยู่ฝังไว้ใต้ดินก็คือเก็บไว้ใต้ดินเหมือนดูดซับไว้ใต้ดินเป็นต้นนะคะอันนี้เขาก็บอกว่าอันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่เขาจะพยายามบอกว่าเป็นไฮโดรเจนที่สะอาดกว่าแบบไฮโดรเจนสีเทาและสีน้ำตาลนะคะอันนี้ลองดูภาพเปรียบเทียบนะคะก็จะเห็นได้ว่านะคะเขาบอกนะคะว่าเกรย์เนี่ยจะเป็นภาพที่พูดถึงไฮโดรเจนเนี่ยที่ดึงมาจากฟอสซิลฟูเอลเต็มๆเลยถูกไหมคะอันนี้นะคะแล้วก็ส่วนบลูไฮโดรเจนเนี่ยเขาจะเห็นได้ว่าก็มีการฝังลงไปข้างล่างนี้เนาะก็คือข้างล่างนี้นะคะที่บอกว่าเนี่ยแทนที่จะปล่อยไฮโดรเจนออกบอกคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปข้างนอกนะคะอย่างที่ไอ้ที่เกรย์เขาทำมาอันนี้เขาก็จะฝังไปข้างล่างแทนนะคะคือว่าอยู่ภายใต้ดินนะคะทำให้คาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมันจะไม่หลุดลอดออกมาในชั้นบรรยากาศที่ก่อให้เกิดปรากฏการณ์เรือนกระจกแล้วทำให้โลกร้อนขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะคะดังนั้นเนี่ยบลูไฮโดรเจนเนี่ยโดยทฤษฎีแล้วเนี่ยถ้าทำได้ตามที่เคลมเนี่ยก็ถือว่าเป็นพลังงานที่สะอาดกว่าในแบบที่เป็นเกรย์จริงๆตามนี้ที่บอกว่าก็ผลิตดึงออกมาแต่ว่าในการผลิตไฮโดรเจนการแยกไฮโดรเจนออกมาเนี่ยมันก็ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์สู่ชั้นบรรยากาศอยู่ดีนะคะทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าสิ่งที่พูดถึงว่าทางทฤษฎีเนี่ยมันดีแล้วเนี่ยเอาจริงๆแล้วมันดีตามนั้นจริงหรือเปล่านะคะก็มีคนเขามาพูดนะคะว่าจากโปรเฟสเซอร์นะคะหรือนักที่นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยคอร์เนลนะคะ University เนี่ยเขาก็บอกนะคะว่าทางอุตสาหกรรมเนี่ยก็ได้มีการกล่าวอ้างนะคะว่าเทคโนโลยีในการแคปเจอร์คาร์บอนที่พูดถึงตามรูปเมื่อกี้ที่เป็นสีฟ้าเนี่ยบอกว่าสามารถดักจับนะคาร์บอนไดออกไซด์ที่จะออกจากการผลิตเนี่ยไม่ให้เข้าสู่ชั้นบรรยากาศถึง 80-90% เรียกได้ว่าถ้าเกิดมีการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา100ตันอย่างเงี้ยนะคะก็ 80-90 ตันเนี่ยจะถูกเก็บอยู่ภายใต้ดินนั่นเองคือถูกฝังไว้ใต้ดินใต้ผืนดินนะคะทำให้ไม่ออกไปก่อให้เกิดผลกระทบต่อโลกร้อนแต่ทว่านะคะในความเป็นจริงแล้วอ่ะไอตัวเลขที่ดักจับได้ระหว่างการผลิตแต่ละสเต็ปก็ต้องบอกว่าเวลาการดึงคาร์บอนดึงไฮโดรเจนออกมาเนี่ยจากไม่ว่าจะเป็นก๊าซธรรมชาติหรือจากอะไรก็ตามฟอสซิลฟูเอลเนี่ยมันก็มีหลายสเต็ปเนาะเขาบอกว่าแต่ละสเต็ปเนี่ยมันก็ไม่ได้ดักจับได้เยอะขนาดนั้นและมันก็มีการหลุดรั่วไหลออกไปในระหว่างการผลิตจนทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยตัวเลขจริงที่ประเมินได้เนี่ยมันคือแค่ 12% เองอะคือจาก80เหลือ 12%ซึ่งตรงนี้เขาบอกว่าเป็นการศึกษาในปี 2021 นะคะจากมหาวิทยาลัยคอร์เนลนะคะซึ่งเขาก็บอกว่าการดักจับได้แค่ 12% เนี่ยมันก็เหมือนมันก็ดีกว่าไม่ได้ดักจับเลยนะแต่มันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นถูกไหมในเมื่อ 80% มันออกไปข้างนอกแต่ 12% ยังอยู่ในใต้ดินอยู่อะค่ะซึ่งเขาบอกว่าและในขณะเดียวกันนะคะถ้าเทียบการที่บอกเป็นไฮโดรเจนสีฟ้าบลูไฮโดรเจนเนี่ยเทียบกับกลุ่มที่เป็นบอกว่าเกรย์ไฮโดรเจนที่บอกว่าเอามาจากถ่านหินแล้วเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วแบบที่เป็นบลูเนี่ยแบบที่เมื่อกี้คุยไปแบบเป็นสีฟ้าเนี่ยที่มันฟังดูสะอาดกว่าเนี่ยมันจะปล่อยมีเทนที่เป็นตัวร้ายกว่าคาร์บอนไดออกไซด์อีกถูกไหมคะในแง่ของการเอฟเฟกต์ในการทำให้ความร้อนเนี่ยมันอยู่ในโลกนี้นานมากๆเอฟเฟกต์ตรงนี้มากกว่าคาร์บอนเยอะเขาก็บอกว่าในกระบวนการของทำบลูไฮโดรเจนเนี่ยไอมีเทนเนี่ยมันจะออกมาเยอะกว่าอีกมันจะเยอะกว่าแบบที่เอามาจากถ่านหินอีกเพราะว่ามันต้องมีการใช้พลังงานเข้าไปนะคะในการรันเครื่องดักจับคาร์บอนที่อยู่ใต้ดินเนี่ยเข้าไปอีกนะคะแล้วก็อาจจะมีการรั่วไหลจากการผลิตนู่นนั่นนี่ในระหว่างทางนะคะดังนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าพิจารณาทั้งวงจรเลยในแง่ของกว่าจะได้ไฮโดรเจนที่เป็นสีฟ้าออกมาในท้ายที่สุดเนี่ยมันต้องผ่านกระบวนการอะไรมาบ้างที่แฟพูดในหลายครั้งเนาะเวลาการบอกว่าอะไร impact ผลกระทบของมันเป็นเชิงบวกหรือลบแค่ไหนเนี่ยคุณต้องมองทั้งห่วงอะคุณไม่ได้มองแค่โรงงานตรงนี้ตรงเดียวคุณต้องมองว่ากว่ามันจะมาเข้าโรงงานที่จะกัดไฮโดรเจนเนี่ยมันต้องมีขั้นตอนต้นน้ำอะไรอีกบ้างซึ่งเขาบอกว่าถ้าเกิดนั่งนับทั้งไลฟ์ไซเคิลทั้งหมดเนี้ยบลูไฮโดรเจนเนี่ยจะมีกรีนเฮาส์แก๊สหรือก๊าซเรือนกระจกปล่อยก๊าซเรือนกระจกเยอะกว่าการเผาไหม้แก๊สธรรมชาติเผาไหม้ถ่านหินหรือเผาไหม้น้ำมันดีเซลในการทำความร้อนซะอีกนั้นกลายว่าเหมือนใช้เงินไปเยอะมากในการทำกระบวนการผลิตบลูไฮโดรเจนแต่สุดท้ายแล้วการลดโลกร้อนเนี่ยก็ไม่ได้สำเร็จตามนั้นเลยแล้วก็ดูเหมือนจะ
ผิดโผผิดแผนผิดอะไรไปหมดเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวที่เป็นคำว่าสีเขียวบ้างไฮโดรเจนสีเขียวนะคะซึ่งถ้าเกิดเดาจากชื่อเนี่ยก็บอกได้นะคะว่าแสดงว่ามันต้องดีมันต้องเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแน่ๆเลยนะคะอันนี้เขาก็บอกนะคะว่าโอเคคือถ้าเกิดว่าไฮโดรเจนกรีนไฮโดรเจนเนี่ยมันคือไฮโดรเจนที่ดึงหรือสกัดออกมานะคะจากน้ำโดยใช้วิธีอิเล็กโทรไลซิสนะคะก็คือใช้พลังงานไฟฟ้านะคะที่สร้างมาจากพลังงานทดแทนเช่นเป็นไฟฟ้าที่มาจากพลังงานลมไฟฟ้าที่มาจากพลังงานโซล่าไฟฟ้าที่มาจากพลังงานไฮโดรเป็นต้นนะคะทั้งหมดนี้ถ้าเกิดเอาไฟฟ้าที่ได้จากพลังงานนี้มาสกัดมารันกระบวนการอิเล็กโทรไลซิสเนี่ยจนได้ไฮโดรเจนออกมาเนี่ยเป็นพลังงานไฮโดรเจนปุ๊บเนี่ยอันนี้จะเรียกว่าเป็นกรีนไฮโดรเจนหรือไฮโดรเจนสีเขียวนะคะซึ่งในนี้เขาจะบอกนะคะว่าผู้เชี่ยวชาญด้านโลกร้อนนะคะในวงเล็บบอกว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่ได้เงินสนับสนุนจากกลุ่มอุตสาหกรรมน้ำมันเนี่ยก็คือเป็นการพยายามจะบอกว่าไม่ได้รับเงินล็อบบี้จากกลุ่มพลังงานน้ำมันนะเขาก็บอกว่ากรีนไฮโดรเจนเนี่ยมันจะเป็นกรีนนะคะมันจะเป็นเรียกว่ามันจะเป็นกรีนได้ก็ต่อเมื่อพลังงานที่เป็นพลังงานทดแทนที่ว่านี้มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อผลิตพลังงานไฮโดรเจนอันนี้ย้ำนะคือคุณจะไปใช้เหมือนแผงโซลาร์เซลล์ที่ตอนนี้ติดตั้งไว้แล้วอยู่ในโรงงานเนี่ยแล้วมาทำเพื่อผลิตไฮโดรเจนอันเนี้ยไม่ได้คิดว่านั่นเป็นในเชิงของเทคนิคเนี่ยมันไม่ได้เพราะมันจะไม่ก่อให้เกิดการเรียกว่าใช้พลังงานฟุตปรินท์ที่น้อยลงจริงๆนะคะเขาก็บอกว่าความยากเนี่ยคือว่าตอนนี้แทนที่คือถ้าเกิดคุณจะเหมือนถ้าเกิดอยากทำไฮโดรเจนแบบนี้นะใช้อิเล็กโทรไลซิสแบบนี้นะก็ไปดึงพลังงานลมพลังงานน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ที่ตอนนี้มีอยู่ในทั่วไปนะในกริดทั่วไปแล้วเนี่ยมาใช้เนี่ยเขาก็บอกว่าอันเนี้ยมันไม่ได้นะคือมันจะไม่ได้เป็นไฮโดรเจนสีเขียวอย่างในทฤษฎีที่คุณจะเป็นที่เป็นไฮโดรเจนที่เรียกได้ว่าถ้าคุณจะใช้บอกว่ามันเป็นพลังงานสะอาดจริงๆเนี่ยต้องเป็นไฮโดรเจนสีเขียวเท่านั้นและต้องพลังงานที่ใช้ในการทำอิเล็กโทรไลซิสเนี่ยต้องมาจากพลังงานไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานลมพลังงานน้ำที่สร้างขึ้นมาเฉพาะเจาะจงสำหรับการสกัดไฮโดรเจนเท่านั้นนะคะซึ่งตรงนี้ทางกลุ่มอุตสาหกรรมก็ออกมาบ่นแน่นอนนะคะว่าอิเล็กโทรไลซิสไฮโดรเจนเนี่ยที่ถูกเรียกว่ารันกระบวนการโดยพลังงานทดแทนที่สร้างฟาซิลิตี้สร้างโครงสร้างนี้ขึ้นมาใหม่เพื่อทำโดยตรงเนี่ยมันแทบเป็นไปไม่ได้เลยในระยะเวลาไม่กี่ปีนี้เพราะว่ามีต้นทุนสูงมากแล้วก็บลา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 ก็บ่นไปนี่คือมาจาก BP นะคะอเมริกาคนให้ความเห็นนะคะนั้นเขาก็บอกว่าตรงนี้ข้อสรุปนะคะจากคุณโรเบิร์ตโฮวาร์ดนะคะ Professor of Ecology and Environmental Biology at Cornell University เนี่ยเขาก็บอกนะคะแล้วก็เป็นคนเขียนเปเปอร์นะคะ journal นะคะผลงานวิจัยในเรื่อง Blue Hydrogen เนี่ยก็บอกเลยนะคะว่าจริงๆแล้วการที่จะตั้งคำถามว่าแล้วจริงๆแล้วกรีนนะไฮโดรเจนพลังงานสีเขียวไฮโดรเจนสีเขียวกรีนไฮโดรเจนเนี่ยจะมีบทบาทในการลดคาร์บอนในกฎหมายเขาบอกว่ามันจะเป็นบทบาทที่เล็กมากๆเลยเหมือนบทสมทบว่างั้นเลยที่กรีนไฮโดรเจนเนี่ยจะมีส่วนในการลดโลกร้อนได้แล้วเขาย้ำเขาต้องเป็นคำว่า truly คือต้องเป็นพลังงานต้องเป็นไฮโดรเจนสีเขียวจริงๆนะจะมีส่วนในการช่วยลดโลกร้อนแน่ๆนะคะแต่เขาว่าปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นในอุตสาหกรรมในการโฆษณาปัจจุบันเนี้ยมันเป็นการตลาดซะมากกว่าที่ถูกสร้างหรือถูกให้เงินทุนด้วยกลุ่ม Oil and Gas นะคะที่พยายามที่แบบว่าที่รู้สึกเหมือนกับว่าเหมือนได้เจอของเล่นใหม่ที่จะช่วยให้อุตสาหกรรม Oil and Gas จะอยู่ได้เพราะว่าไฮโดรเจนเนี่ยมันก็เป็นเหมือนเป็นส่วนหนึ่งอยู่ใน fossil fuel อยู่ในก๊าซธรรมชาติอยู่ในพลังงานถ่านหินอยู่แล้วแค่สกัดหาที่สกัดมันออกมาเป็นแต่ว่าการสกัดไฮโดรเจนออกมาเนี่ยมันใช้พลังงานในการสกัดเยอะมากแล้วถ้าพลังงานที่ใช้ในการสกัดมันไม่สะอาดเนี่ยสุดท้ายแล้ว at the end พอมานั่งใส่สมการบาลานซ์ชีทปุ๊บสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้สะอาดจริงๆเพราะคุณต้องใช้พลังงานอื่นในการสกัดมันระหว่างนั้นเยอะนะคะอันนี้ก็บอกนะคะว่าจริงๆแล้วตัว US tag นะคะก็อันนี้เดี๋ยวขอโชว์รูปนี้อีกทีหนึ่งเนาะก็คือ Green Hydrogen เนี่ยที่เขาพูดถึงเนี่ยมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะถ้าเกิดเทียบ3อันคู่กันจะเห็นได้ว่า Green Hydrogen เนี่ยมันคือการบอกว่าไฮโดรเจนเนี่ยที่โดนดึงออกมาจากน้ำนะคะโดยใช้พลังงานนะคะ
ที่เป็นพลังงานทดแทนนะคะในการดึงนะคะในการแยกไฮโดรเจนออกมาจากน้ำนะคะแล้วก็จะปล่อยออกซิเจนออกสู่ชั้นบรรยากาศนะคะอันนี้ก็จะเป็นเรียกว่าเห็นได้ว่ามีน้ำอยู่ข้างล่างนะคะแล้วก็มีตัวของการปล่อยก๊าซนะคะออกซิเจนออกไปนะคะแล้วก็ได้ไฮโดรเจนออกมาเป็นเอาต์พุตนะคะอันนี้ก็จะเป็นสีเขียวนะสีเขียวสีฟ้าสีเทานะคะเรียงตามลำดับนะคะทีนี้สิ่งต่อมาเขาก็บอกว่าการใช้เงินเนี่ยภาษีของประชาชนเนี่ยมาเตรียมสำหรับการทำฟันดิ้งนะคะในการสร้างนู่นสร้างนี่นะคะเพื่อจะทำสิ่งที่เรียกว่าไฮโดรเจนสะอาดในอนาคตเนี่ยมันฟังดูแล้วแบบมันไม่คุ้มค่ามันเป็นอะไรที่แบบใช้เงินทุนสูงมากนะคะในการปรับเปลี่ยนนะคะก็บอกเลยนะคะว่าและอย่างนอกจากนั้นไฮโดรเจนเนี่ยมันเป็นธาตุมันเป็นก๊าซมันเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าติดไฟได้ง่ายมากนะคะแล้วก็มันยากมากเลยที่คุณเนี่ยจะปรับโครงสร้างการผลิตของ Oil and Gas ในปัจจุบันเนี่ยให้มันปลอดภัยต่อการสร้างไฮโดรเจนขึ้นมาเป็นส่วนหนึ่งของฐานการผลิตโครงสร้างการผลิตของพลังงานเหล่านี้นะคะดังนั้นเขาบอกว่าเนี่ยแล้วนอกจากนั้นเนี่ยมันก็ไฮโดรเจนเนี่ยก็จริงๆตัวมันเองมันก็มีส่วนในการทำให้เกิดโลกร้อนได้ระดับหนึ่งเหมือนกันนะคือมันก็เหมือนช่วยให้มีเทนเนี่ยมันสามารถอยู่ในชั้นบรรยากาศได้นานมากขึ้นอันนี้เราก็ไม่แน่ใจว่ายังไงนะแต่น่าจะเป็นเรื่องของทางเคมีที่บอกว่าตัวก๊าซไฮโดรเจนเนี่ยถ้าเกิดไปมีอยู่ในตรงไหนมากขึ้นเนี่ยจะทำให้มีเทนเนี่ยอยู่ได้นานมากขึ้นกว่าปกตินะคะแล้วเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วการลงทุนในเงินระดับขนาดนี้โดยใช้เงินภาษีของประชาชนเนี่ยของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาบอกว่ามันเหมือนเป็น once in a generation opportunity นะคะก็คือว่าเขาบอกว่ามันเป็นโอกาสเพียงครั้งเดียวในเจเนอเรชันนี้ในช่วงอายุคนหนึ่งอะที่จะลงทุนอะไรเพื่อลดโลกร้อนเนี่ยหรือเพื่อไปสู่ net zero emission เนี่ยมันควรจะเป็นอะไรที่มันคุ้มค่าจริงๆที่สามารถแบบลดโลกร้อนได้ไม่ใช่การลงทุนที่อาจจะกลายเป็นหายนะนะคะถ้ารัฐบาลเนี่ยเอาทรัพยากรที่มีอยู่จำกัดเช่นเงินทั้งหลายเนี่ยเข้าไปลงทุนในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีที่อาจจะทำให้ปัญหาวิกฤตโลกร้อนเนี่ยมันรุนแรงมากยิ่งขึ้นแล้วนอกจากนี้ยังก่อให้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนด้วยนะคะอันนี้ก็คุณซาร่าแกเซนนะคะจากเป็นอัยการนะคะด้านพลังงานสะอาดนะคะที่ Earth Justice เนี่ยก็ให้ความเห็นมานะคะเขาก็บอกว่าโดยคุณซาร่าก็บอกว่าการสร้างความสับสนนะคะเกี่ยวกับพลังงานไฮโดรเจนเนี่ยมันคือการมันเป็นแท็กติกอย่างหนึ่งของกลุ่ม Oil and Gas นะคะในการดีเลย์นะคะในการดีเลย์เรื่องของการแก้ปัญหาโลกร้อนให้ได้ผลดีจริงๆนะคะแล้วเขาก็บอกว่าการดีเลย์เนี่ยมันคือการปฏิเสธอ่ะมันคือการไม่ยอมรับความจริงแบบหนึ่งนั่นเองนะคะทีนี้เขาก็บอกนะคะต่อมาคำถามสุดท้ายนะนักสุขถ้าอย่างนั้นแสดงว่าพลังงานไฮโดรเจนเนี่ยมันไม่ใช่คำตอบหรอคือแล้วที่คุยกันเนี่ยคุยกันเรื่องอะไรถ้ามันไม่ได้ช่วยคำตอบอะไรในเรื่องนี้นะคะเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วมันก็มีส่วนนะเขาบอกว่าพลังงานไฮโดรเจนเนี่ยก็มีส่วนในการลดโลกร้อนหรือลดคาร์บอนได้คือดีคาร์บอนนอยด์ได้นะคะเพียงแต่ว่ามันจะมีข้อจำกัดนะคะเพราะว่ามันใช้พลังงานมากในการมาใช้พลังงานมากกว่าในการผลิตมันออกมาแล้วต้องผลิตเสร็จแล้วต้องกักเก็บไว้แล้วก็ขนส่งไฮโดรเจนเนี่ยซึ่งพอเขาบอกว่าเป็นการพอหลังจากที่เอาทั้งหมดนี้มารวมกันอะแล้วก็เอาไปใช้เป็นพลังงานเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วมันน่าจะใช้มันน่าจะเรียกว่าก่อให้เกิดการใช้พลังงานทั้งหมดเนี่ยสูงกว่าการใช้พลังงานแบบเดิมที่เราใช้กันอยู่ด้วยซ้ำนะคะนอกจากนี้นะคุณไมเคิลนะ live life นะคะอันนี้ชื่อภาษาเยอรมันแน่ๆที่เขาก็พูดเขาก็เป็นคนที่ทำเรื่องของ cleaning up นะคะ podcast เนี่ยเขาก็บอกนะคะว่าปัจจุบันนะคะ the carbon footprint นะคะของการผลิตไฮโดรเจนทั่วโลกนะคะเรียกว่าการผลิตไฮโดรเจนทั่วโลกเนี่ย carbon footprint จากการผลิตไฮโดรเจนทั่วโลกเนี่ยมีขนาดปริมาณเท่ากับ GHG emission ของประเทศเยอรมันทั้งประเทศคือเรียกได้ว่าการจะสวิตช์ไปใช้ไฮโดรเจนเนี่ยมันก็เหมือนกับการแล้วก็ต้องคำนึงถึงว่ามันมีการปล่อย GHG เรือนกระจกเนี่ยเท่ากับประเทศเยอรมันนะคะ
คือถ้าเกิดจะทำยังไงให้แบบกรีนไฮโดรเจนเนี่ยมันเป็นสีเขียวมากขึ้นเพราะตอนนี้เข้าใจว่าการผลิตไฮโดรเจนปัจจุบันเนี่ยมันยังไม่ใช่กรีนไฮโดรเจนมันจะเป็นไฮโดรเจนสีอื่นไม่ว่าจะเป็นสีเทาสีน้ำตาลอะไรเงี้ยทั้งหมดหรือเป็นบลูไฮโดรเจนเนี่ยอันนี้ทั้งหมดเนี้ยมันยังมี GHG ค่อนข้างสูงนะคะคือจนกว่าที่เราจะสามารถเปลี่ยนไปเป็นกรีนไฮโดรเจนได้หมดเนี่ยเมื่อนั้นเนี่ยโอเคไอตัว GHG ก้อนที่บอกใหญ่เขาเปลี่ยนเข้าประเทศเยอรมันจะลดลงนะคะจนทำให้ท้ายสุดแล้วอาจจะดีก็ได้นะคะในการที่จะช่วยลดโลกร้อนนะคะแล้วว่าถ้าเกิดพลังไฮโดรเจนที่จะผลิตเป็นกรีนไฮโดรเจนเนี่ยจะใช้ทำอะไรดีเขาจะบอกว่าสิ่งสำคัญตอนนี้ที่ควรจะใช้และก็ค่อนข้างปลอดภัยนะก็คือการใช้ในการเดินทางในการขนส่งระยะยาวเช่นไฟล์บินยาวๆนะคะหรือแม้แต่ในโรงงานในเครื่องจักรขนาดใหญ่ขนาดหนักหรือเป็นอุตสาหกรรมหนักเป็นต้นนะคะหรือแม้แต่ว่าเป็นการสำหรับเหมือนเก็บพลังงานอะไรพวกนี้ค่ะทางพลังงานแสงพลังงานลมได้หมดเลยนะคะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้พลังงานที่มาจากไฟฟ้าที่มาจากพลังงานทดแทนเนี่ยก็ต้องหาได้ยากนะคะก็ค่อนข้างหาได้ยากอยู่แล้วนะคะเป็นทรัพยากรที่หายากอยู่แล้วนะดังนั้นจะเอาทรัพยากรพวกนี้มาจัดการเพื่อผลิตไฮโดรเจนเนี่ยมันก็ฟังดูแล้วไม่ค่อยคุ้มค่าในมุมมองของทางคุณลิฟไลท์นะคะซึ่งเขาก็บอกว่าสำหรับในแง่ของการขนส่งเนี่ยแล้วก็การสร้างความอุ่นให้กับตัวตึกเนี่ยมันก็ปัจจุบันเนี้ยมันมีเทคโนโลยีที่ถูกกว่าสะอาดกว่าและปลอดภัยกว่าอยู่นะคะดังนั้นเนี่ยไม่มีความจำเป็นเลยที่จะต้องใช้พลังงานไฮโดรเจนในการเหมือนเป็นพลังงานที่ใช้สำหรับเนี่ยให้ความร้อนในบ้านนะคะเป็นต้นนะคะหรือแม้แต่รถยนต์ส่วนบุคคลใช้พลังงานไฮโดรเจนอันนี้เขาก็บอกเขาไม่เห็นด้วยเลยมันควรจะใช้เป็นอะไรที่มันใหญ่ๆคือเครื่องบินมากกว่านะคะทีนี้สิ่งที่ฝ้ายจำได้คือว่าจริงแล้วทางเยอรมันเนี่ยก็เพิ่งมีการเหมือนปลายปีที่แล้วเนาะก็คือว่าเดือนธันวาที่ผ่านมานี่แหละที่ทางเยอรมันเนี่ยก็มีการเรียกว่าเปิดตัวนะคะรถไฟนะคะที่ใช้พลังงานไฮโดรเจนนะคะซึ่งอันนี้ก็อาจจะก้อมแกล้มได้ว่าอันนี้มันคือการทรานสปอร์ตการขนส่งนะมวลชนนะคะแล้วก็เป็นการขนส่งระยะไกลแหละอาจจะไม่ไกลขนาดข้ามทวีปแต่ว่าเป็นการลดขนส่งส่วนหนึ่งนะคะซึ่งสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่ามันเป็นกลุ่มรถไฟขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฮโดรเจนแห่งแรกของโลกนะคะแล้วก็เป็นการทดสอบนะคะว่ามันจะช่วยลดคาร์บอนฟุตปรินท์ได้ขนาดไหนช่วยลดโลกร้อนได้แค่ไหนแล้วก็สามารถทำตามแผนได้แค่ไหนนะคะโดยสิ่งที่น่าสนใจคือการที่เขาพูดถึงนะคะว่าตัวไฮโดรเจนที่เขาใช้เนี่ยเขาก็ยอมรับนะว่ามาจากเกรย์ไฮโดรเจนคือเป็นไฮโดรเจนที่มาจากการผลิตจากพลังงานถ่านหินพลังงานที่ไม่ใช่พลังงานสะอาดแล้วกันนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็บอกนะคะว่ามันจะต้องเปลี่ยนนะคะเขาจะบอกเลยว่าในอนาคตเนี่ยภายใน4ปีข้างหน้านะคะภายใน4ปีข้างหน้าที่จะถึงเนี้ยเขาคาดหวังว่าภายใน4ปีข้างหน้านี้เขาจะต้องปรับนะคะให้การใช้พลังงานไฮโดรเจนที่เป็นเกรย์ไฮโดรเจนกับไฮโดรเจนสีเทาเนี่ยต้องกลายเป็นสีเขียวให้ได้นะคะโดยที่เขาบอกว่าเนี่ยเขาก็พูดเลยนะคะว่า CO2 emission หรือการปล่อยก๊าซคาร์บอนเนี่ยมันจะลดลงได้นะคะ only นะคะถ้าพลังงานไฟฟ้าที่ใช้ในการขับเคลื่อนเนี่ยในการทำ electrolysis เนี่ยมาจาก renewable energy source นะซึ่งก็เป็นการพูดที่ตรงกันกับบทความของ The Guardian ที่แฟเพิ่งอ่านไปนะคะดังนั้นเนี่ยเขาก็จะบอกว่าสิ่งที่เขาจะทำให้มันเป็นไฮโดรเจนสีเขียวคือการบอกการจะใช้กังหันนะคะพลังงานลมนั่นเองนะคะในการนำมาซึ่งการแยกไฮโดรเจนออกมาโดยใช้วิธี electrolysis นั่นเองนะคะก็นี้อย่างที่บอกเลยคือเรียกว่าเขาจะเอาแบบกังหันลมมาผลิตไฮโดรเจนโดยตรงนะคะแล้วก็ลองดูว่าโปรเจกต์นี้ท้ายสุดแล้วเนี่ยมันจะคุ้มค่าหรือไม่นะคะก็อันนี้ก็บอกได้เลยนะคะว่าเข้าใจนะคะว่าคนที่เพิ่งมาจับเรื่องของโลกร้อนนี่อาจจะแบบรู้สึกสับสนงงงวยป่วยในแง่ที่ว่าเฮ้ยคืออันนี้ก็ไม่ดีอันนี้ก็ไม่ได้อันนั้นก็มีข้อจำกัดแล้วชีวิตนี้จะทำยังไงดีนะคะก็ต้องบอกว่านะคะมันก็เป็นเรื่องท้าทายนะคะที่เรียกว่ามันก็มีการถกเถียงมีการอภิปรายมีการเอาหลักฐานให้ดูนะคะว่าแบบไหนมันดีกว่าแบบไหนนะซึ่งตรงนี้ก็
เป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นในการแก้ปัญหาสเกลใหญ่ขนาดนี้อยู่แล้วนะคะดังนั้นเนี่ยหน้าที่เราก็คือว่าเราก็ต้องรับสารคอยตามข่าวดูนะคะว่าเทคโนโลยีจริงๆแล้วเนี่ยมันมีทั้งกลุ่มที่ได้ประโยชน์และเสียประโยชน์อยู่แล้วทุกครั้งอะค่ะมันก็จะมีทั้งข่าวที่มีการใส่ความสีสันเข้าไปให้มันเซ็กซี่มากขึ้นแต่จริงๆแล้วมันทำได้แค่ไหนเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ต้องใช้ scientific evidence เนาะคือต้องมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ว่าจริงแล้วบอกว่าดักจับคาร์บอนได้80มันเอาจริงๆได้เท่าไหร่เพราะทางทฤษฎีปฏิบัติมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วคำถามคือถ้าเกิดในทางทฤษฎีบอกว่าได้เยอะแต่ปฏิบัติได้น้อยเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรเพราะทฤษฎีมันผิดหรือว่าเพราะมันมีปัญหาerror ตรงไหนในการ installเครื่องไม้เครื่องมือเทคโนโลยีเหล่านั้นในองค์กรเป็นต้นนะคะดังนั้นอันนี้ก็เรียกว่าเป็นอัปเดตข่าวเรื่องไฮโดรเจนละกันนะคะว่าไฮโดรเจนเนี่ยมันการพูดแค่ว่าเป็นพลังงานไฮโดรเจนหรือพลังงานจากไฮโดรเจนแค่นั้นเนี่ยมันไม่พอคุณต้องดูว่าไฮโดรเจนที่คุณได้มาเป็นเอาต์พุตเนี่ยมันก็คงหน้าตาไฮโดรเจนมันก็คงหน้าตาไฮโดรเจนเหมือนกันหมดอะค่ะแต่ต้องรู้ว่าที่มาเขาออกมายังไงถ้าเกิดเป็นไฮโดรเจนที่มาจากเหมืองถ่านหินมาจากก๊าซธรรมชาติจากออยล์แอนด์แก๊สมาจากการใช้เป็นบลูไฮโดรเจนที่แบบเอาดักจับไฮโดรเจนไว้ใต้ดินอย่างเงี้ยทั้งหมดเนี้ยสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมันก็เหมือนการโพลองการยืดอายุของการใช้พลังงานแบบเดิมๆอยู่แล้วค่ะซึ่งถ้าเกิดจะไปในทาง renewable เนี้ยเป็น green hydrogen จริงๆเนี่ยคำตอบก็คือว่าการลงทุนมันสูงแค่ไหนมันคุ้มหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นการทำเรื่องของโลกร้อนเรื่องของ climate change เรื่องของความยั่งยืนเนี่ยคือเราจะไม่ดูอะไรแค่ผิวเผินหรือแค่ end product เราต้องดูว่ามันมายังไงอันนี้เป็นคำถามสำคัญมากเลยนะว่าของที่คุณอยู่ในมือเนี่ยมันมายังไงอันนี้คือสิ่งที่เราใช้ประเมินว่าจริงๆแล้วของเหล่านั้นที่คุณบอกว่ามันดีต่อสิ่งแวดล้อมมัน sustainable เนี่ยมัน sustainable แค่ไหนอย่างนี้แล้วกันไม่ได้บอกว่าเขาโกหกนะแต่บอกว่ามันต้องดูว่าแค่ไหนแบบ sustainable แบบ 80% หรือ sustainable แค่ 20%ซึ่งมันก็พูด sustainable ได้ทั้งคู่เลยเนาะแค่มันแค่ไหนอะไรอย่างนี้นะคะก็ขอบคุณที่ตาม SOS นะคะแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ